สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่เอกนัทสตูดิโอครับวันนี้เราก็มาถึงไพ่ใบที่13ในเซตของไพ่ธาตุลมครับหรือว่าที่เป็นไพ่ดาบนั่นเองไพ่ใบนี้ครับชื่อว่าไพ่ Queen of Swords ครับ Queen ก็คือราชินีหรือว่าเรียกง่ายๆก็คือราชินีถือดาบนั่นเองราชินีคนนี้ครับเป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่เขาเรียกว่าเป็นผู้หญิงเก่งหรือว่าผู้หญิงแกร่งนั่นเองผู้หญิงคนนี้ครับสังเกตใบหน้าของเธอครับเขาเป็นผู้หญิงที่สวยนะถ้าดูจากหน้าไพ่คนนี้เป็นผู้หญิงที่สวยมากครับแต่ว่าด้วยความสวยของเขาเนี่ยมันจะออกสวยอมเศร้านะสังเกตจากแววตาของผู้หญิงคนนี้นะฮะคือหน้าตานี่คมมากสวยมากแต่หน้าตาจะแฝงเศร้าแต่ด้วยความเศร้าของเธอนะครับจากบุคลิกเนี่ยถือดาบด้วยในความเศร้าเนี่ยมันจะมีความเด็ดเดี่ยวอยู่ในนั้นด้วยลักษณะโดยรวมของ Queen of Swords ก็คือผู้หญิงที่เก่งแต่มีความเศร้ามีความแข็งกระด้างแล้วก็มีความสง่างามในนั้นเรียกว่าครบรสเพราะว่าส่วนมากคนที่มีอิทธิพลของ Queen of Swords ครับก็คือเป็นคนที่ผ่านอะไรมาเยอะเป็นคนที่ต้องต่อสู้ดิ้นรนด้วยตัวเองมามากแล้วก็เจออะไรมาหลายสิ่งหลายอย่างมากจนประกอบเป็นความเย็นชาเป็นเพราะว่าอะไรเพราะว่าเจออะไรมาเยอะไงครับก็เลยเรียนรู้โลกเข้าใจโลกเยอะขึ้นก็เลยมีความเย็นชาเยอะขึ้นเพราะต้องใช้ลักษณะหรือว่าใช้บุคลิกภาพอย่างเงี้ยสยบคนอื่นเพื่อข่มคนอื่นลักษณะของคนที่เป็น Queen of Swords ครับก็คือคนที่เก่งเป็นคนที่มีบริวารต่อสู้มาด้วยตัวเองแล้วต้องใช้อำนาจในการปกครองคนดังนั้นสังเกตว่าเขาจะใช้วิธีในการที่มันไม่ใช่ว่าเป็นเรื่องของความสัมพันธ์นะฮะก็คือใช้อำนาจในการสยบคนมากกว่าดังนั้นก็เลยเป็นมองว่าเป็นคนที่ค่อนข้างเด็ดเดี่ยวแต่ว่าโดยความเด็ดเดี่ยวเนี่ยก็มีความโดดเดี่ยวอยู่ในตัวเองมันก็มีความที่เป็นความขัดแย้งกันอยู่ในตัวสำหรับคำว่า Queen of Swords นะฮะถ้าดูจากภาพรวมครับผู้หญิงคนนี้ครับก็คือแต่งตัวด้วยความภูมิฐานมีเครื่องประดับมีเสื้อผ้าอาภรณ์ที่ดูมีราคาแพงครับถือดาบอยู่ในมืออุ้มดาบอยู่ในมือคือเป็นท่าที่จะดูเหมือนว่าจะพร้อมจะฟันก็ไม่ใช่แต่ว่าเป็นเหมือนมีดาบประจำตัวไว้คอยปกป้องตัวเองตลอดแต่ว่าเมื่อมีปัญหาอะไรเข้ามาก็พร้อมที่จะสู้พร้อมที่จะฝ่าฟันเหมือนกันแล้วก็ไม่แคร์ด้วยเป็นความเย็นชาแต่ว่าสวยดังนั้นก็ถ้ามองในเรื่องของบุคลิกภาพครับอาจจะเป็นคนที่ดูค่อนข้างเย็นชาแต่ว่าเป็นคนที่จริงจังในชีวิตเป็นคนที่จะบอกว่าจริงจังเครียดไปซะทุกเรื่องก็อาจจะถูกแต่ก็อาจจะไม่ถูกทั้งหมดเพราะบางอย่างเนี่ยมันเกิดจากประสบการณ์ของเธอนะครับค่อยๆหลอมรวมเข้ามาจนทำให้เป็นผู้หญิงคนนี้ในปัจจุบันสภาพแวดล้อมครับเราก็จะเห็นว่าเป็นสภาพแวดล้อมที่ด้านหลังเนี่ยมีเป็นรูปปราสาทอยู่ก็แสดงว่าเป็นคนที่มีกิจการของตัวเองสามารถสร้างกิจการใหญ่ได้ด้วยตัวคนเองโดยไม่ต้องง้อคนอื่นโดยไม่ต้องง้อผู้ชายถ้าเป็นคนที่เจ้าชะตาเป็นผู้หญิงนะฮะก็ไม่จำเป็นต้องง้อผู้ชายก็ได้อยู่คนเดียวก็ได้สร้างกิจการเองก็ได้โนสนโนแคร์อย่างนี้ก็ได้นะครับพร้อมที่จะลุยเหมือนกันแล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะนิ่งนะนิ่งแต่ว่าเป็นคนที่เฉียบขาดแล้วก็สังเกตครับมีรูปปั้นครับที่เป็นคล้ายๆนางฟ้า2อันแต่ว่านางฟ้าเนี่ยค่อนข้างที่จะเศร้าคนประเภทนี้ครับส่วนมากเขาก็จะมีบริวารที่เก่งนะมาคอยซัพพอร์ตเขาแต่ว่าเขาจะมีบริวารที่เก่งหรือว่าไม่เก่งก็ได้เขาสามารถดูแลได้เขาสามารถที่จะข่มนะฮะหรือว่าอาจจะเป็นลักษณะนิสัยที่ข่มบริวารก็ได้อย่างนี้ก็ใช่นะฮะแต่ว่าคนบริวารเนี่ยยังไงก็ต้องยอมเพราะว่าต้องยอมในความเก่งของเขาผีเสื้อที่เราเห็นในรูปครับผีเสื้อก็คือในเรื่องของความสวยความงามแล้วก็เป็นสิ่งที่งามแต่ว่าเป็นสิ่งที่ละเอียดอ่อนดังนั้นผู้หญิงคนนี้ครับบางครั้งเราก็ไปเจอว่าเขาเป็นคนที่แข็งกระด้างแต่บางครั้งเนี่ยภายในจิตใจครับเขาอาจจะไม่แข็งกระด้างอย่างภายนอกก็ได้อันนี้ก็เป็นข้อสังเกตสำหรับคนที่เป็น Queen of Swords ครับบางครั้งในความเปราะบางของเขาครับเขาก็เลยสร้างภาพลักษณ์เขาก็เลยสร้างบุคลิกภาพที่มันดูว่าแบบร้ายๆหรือว่าโดนเป็นคนที่ซีเรียสหรือว่าเป็นคนที่เย็นชามาเพื่อปกป้องตัวเองเพราะจากประสบการณ์ที่เขาผ่านมามันจะเป็นเรื่องที่ค่อนข้างที่จะหนักหนาสาหัสกับเขาอย่างนี้ก็ได้นะฮะเวลาเราดูในการอ่านไพ่หรือว่าเราดูไพ่หรือว่าดูเนื้อหาที่มันแทรกอยู่ด้านในนะครับมันก็จะมีพวกอะไรแทรกอยู่ดังนั้นการอ่านแต่ละครั้งครับอย่างที่ผมพูดทุกครั้งพยายามย้ำตลอดนะครับอาจจะเบื่อกันละแต่ว่ามันไม่พูดไม่ได้
เพราะว่าการอ่านไพ่ครับมันจะไม่มีบรรทัดฐานมันจะไม่มีแพทเทิร์นที่แน่นอนดังนั้นทุกอย่างครับมันอยู่ที่ประสบการณ์และอยู่การที่ว่าความละเอียดอ่านของคนที่อ่านกับการที่ผสมเรื่องในไพ่แต่ละใบดูว่าเรื่องแต่ละเรื่องเนี่ยมันเป็นทิศทางเดียวกันไหมมันอยู่ในทำนองเดียวกันไหมแล้วเราก็จะรู้ว่าไพ่เนี่ยเขาพยายามจะสื่ออะไรคราวนี้ครับถ้าเป็นเรื่องของการงานนะฮะเราผู้หญิงคนนี้หรือว่าคนนี้นะครับก็เป็นคนที่มีธุรกิจใหญ่โตมีหรือว่ามีการงานอาจจะไม่ใหญ่โตก็ได้แต่ว่าเป็นการงานที่มั่นคงโดยที่เขาสร้างการงานหรือว่าสร้างธุรกิจของเขาเนี่ยมาด้วยมือของตัวเองหรือว่าด้วยลำแข้งของตัวเองหรือว่าด้วยการลุยหรือว่าการที่สู้มาจากตัวเองโดยพึ่งพาคนอื่นไม่ได้หรือว่าไม่มีใครช่วยเลยนะถ้าเป็นในเรื่องของการเงินนะก็มีเข้ามาเรื่อยๆเขามีให้จับจ่ายได้นะครับอันนี้ก็ไม่ต้องห่วงเรื่องของการเงินถ้าเป็นในเรื่องของความรักครับเรื่องความรักครับ Queen of Swords ครับไม่จำเป็นต้องมีความรักก็ได้จะมองในเรื่องของการสร้างธุรกิจในการสร้างฐานะหรือว่าสร้างความมั่นคงให้ตัวเองมากกว่าหรือว่าคนนี้ครับผ่านการหย่าร้างผ่านการล้างลามาก็ได้อย่างนี้นะครับเพราะว่าไพ่ใบนี้ก็ถึงว่าคนที่สมมติถ้าเจอความรักแล้วมันไม่เวิร์กฉันอยู่คนเดียวดีกว่าแล้วก็ไม่แคร์ด้วยถามว่าถ้าจะมีรักเข้ามามันต้องเป็นรักที่ดีหรือว่าถ้ามันไม่มีไม่ดีถ้ามันไม่ดีไม่มีดีกว่าจะเป็นลักษณะประมาณนี้นะฮะแล้วก็ถ้าเป็นในเรื่องของสุขภาพครับเป็นเรื่องสุขภาพภายนอกเนี่ยแข็งแรงแต่ในเรื่องของจิตใจเนี่ยอาจจะเป็นคนที่ลักษณะภายนอกดูแข็งแรงดูจริงจังกับชีวิตแต่ภายในเนี่ยอาจจะเป็นคนอ่อนไหวก็เลยต้องสร้างภาพลักษณ์ที่ดูเย็นชานะครับเพื่อไว้ป้องกันตัวเองอย่างนี้ก็ได้นะครับคราวนี้ฮะในเรื่องของอาชีพครับก็ต้องเป็นอาชีพที่ธุรกิจส่วนตัวมากกว่าเพราะคนประเภทนี้นะครับถ้าสังเกตว่าเจ้าชะตาที่เป็น Queen of Swords ครับจะทำงานกับร่วมกับใครไม่ค่อยได้เพราะค่อนข้างจะเป็นคนที่ถือเผด็จการดังนั้นน่าจะเหมาะกับงานที่เป็นอาชีพส่วนตัวมากกว่าหรือว่าเป็นอาชีพที่มีลูกน้องได้แต่ว่าลูกน้องเนี่ยก็จะทำตามคำสั่งอย่างเดียวคนที่มีความคิดหรือว่ามีอะไรที่เขาเรียกว่ามีไอเดียอะไรอย่างเงี้ยค่อนข้างที่จะทำงานร่วมกับคนที่มีลักษณะของ Queen of Swords ลำบากอันนี้ก็เป็นภาพรวมของไพ่ Queen of Swords ครับดูจากหน้าไพ่นะครับมีความสดใสมีความสวยแต่ก็แฝงไปด้วยความเศร้าแล้วก็ความเย็นชานะครับอันนี้เป็นภาพรวมแล้วเป็นอารมณ์รวมๆของไพ่ Queen of Swords นะครับหวังว่าทุกคนจะเข้าใจในเรื่องของไพ่ในคอนเซปต์ของไพ่ Queen of Swords มากขึ้นนะครับยังไงก็ฝากไลค์ฝากแชร์ฝาก Subscribe เจอกันในคลิปถัดไปครับสวัสดีครับ